ที่นี่คือเกาะจิกครับเกาะเล็กๆในจังหวัดจันทบุรีที่ยังคงมีธรรมชาติสมบูรณ์และเงียบสงบราวกับโลกอีกใบหนึ่งไม่มีตึกสูงไม่มีรถยนต์แค่จักรยานเสียงนกและลมทะเลที่พัดเอื่อยๆผ่านใบไม้คนที่นี่เลือกใช้พลังงานแสงอาทิตย์และลมแทนการเผาไหม้พวกเขาผลิตไฟฟ้าใช้เองทั้งเกาะโดยไม่ต้องพึ่งไฟจากฝั่งเลยแม้แต่นิดเดียวที่นี่ไม่ได้มีแค่ทะเลสวยแต่มีหัวใจที่ห่วงใยโลกนี่แหละเกาะจิกเกาะเล็กๆแต่ยิ่งใหญ่ในพลังของชุมชนถ้าคุณชอบเที่ยวแบบนี้คุณก็คือเที่ยวเวอร์เหมือนกันกับผมครับ